วันนี้จะพามาเบิ่งน้องเอวาเนาะเสือโคร่งขนาดใหญ่ยักษ์เลยที่มีหน้าตาน่ารักน่าชังน่าเกลียดที่สุดเลยคิดไปคิดมาคิดว่าแมวตัวยักษ์หรือว่าแมวขนาดใหญ่มันบ่น่าเหมือนเสือเลยความน่ารักของมันเบิ่งหน้าตาแอบแจ๋วเลยโคตรน่ารักเลยมันบ่แม่นเสือนี่คือแมวยักษ์เบิ่งที่เลี้ยงของเขาสามารถจับได้เลยลูบหัวอ่าเสือเด้อเสือบ่แม่นแมวเด้อโคตรน่ารักเลย